วัดเขาดินตำบลเขาดินอำเภอบางปะกงจังหวัดฉะเชิงเทราย้อนรอยเส้นทางกู้ชาติพักทัพวัดเขาดินก่อนเข้าถิ่นเมืองชนหลังจากที่ทรงรบชนะพม่าที่ปากน้ำโจโลเมืองฉะเชิงเทราพระเจ้าตากสินมหาราชทรงนำทัพข้ามแม่น้ำบางปะกงและมาหยุดพักทัพณบริเวณวัดเขาดินแห่งนี้พื้นที่ที่เป็นชัยภูมิสูงมองเห็นความเคลื่อนไหวได้รอบทิศทางตามพงศาวดารบันทึกไว้ว่าทรงใช้เวลาที่นี่เพื่อจัดเตรียมความพร้อมและรวบรวมฝันกำลังใจให้พลก่อนจะเคลื่อนขบวนเข้าสู่เขตบางปะสร้อยหรือเมืองชลบุรีในเวลาต่อมา กราบบูชาพระบรมธาตุเจดีย์บารมีแผ่ปกทั่วทิศาลรอยพระบาทพุทธองค์ทรงตะการบนยอดเขาบันดาลสุขหัวใจรำลึกรอยพระเจ้าตากพักยังทัพจารึกศัพท์ประวัติศาสตร์ประกาศสมัยถ้ำเขาดินถิ่นมงคลของคนไทยอิ่มบุญไปพร้อมตำนานอันยืนยง
ยือนเขาดินถิ่นสงบอบอวลบุญใจละมุนชมทิวทัศน์สุดตาฝันไหว้พระบาทมนดบทองผ่องอำพันสารพันตำนานเล่าเก่าก่อนมีรอยพระบาทราชันฝันประชาพระเจ้าตากญาติตาณถิ่นที่มาไหว้พระขอพรเสริมบารมีเป็นมงคลชีวีทวีพร